ของความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ค่อยจะมีที่เกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยครับอย่างเช่นตอนนี้ยูเครนนั้นอยากจะเข้าไปเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปข้อกำหนดหนึ่งนั้นก็คือยูเครนจะต้องลดเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันแต่ดูเหมือนว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไปเสียแล้วครับคุณผู้ชมครับเมื่อล่าสุดนั้นอัยการสูงสุดของสหภาพยุโรปนั้นกำลังดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อกล่าวหาของเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนนะครับประธานคณะกรรมการยุโรปหรือว่า EC เกี่ยวกับประเด็นในการจัดซื้อเรื่องของโควิดวัคซีนโควิด -19 นะครับเขาบอกว่ามีการสืบสวนเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์จำนวนเนี่ยกว่า 2,000 ล้านโดสสำหรับสหภาพยุโรปนะครับช่วงที่โควิดนั้นเนี่ยกำลังแพร่ระบาดซึ่งปรากฏว่าทางด้านเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมได้มีการเจรจากับทางด้านอันเบิร์ตบัวลานั้นเป็น CEO ของไฟเซอร์ครับและมีการพูดคุยตกลงกันผ่านข้อความทางมือถือนะครับแล้วก็มีการคุยกันตั้งแต่ก่อนการทดลองทางคลินิกสำหรับวัคซีนที่จะเสร็จสมบูรณ์เสียอีกหมายความว่าคือเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนเนี่ยต้องการที่จะซื้อวัคซีนของไฟเซอร์ตอนนั้นยังไม่ได้มีการทดลองทดสอบเลยนะก็บอกเดี๋ยวจะซื้อมาปรากฏว่าเธอนั้นออกมาปฏิเสธนะเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะเอาหลักฐานข้อมูลนั้นเนี่ยในโทรศัพท์มือถือเธอเนี่ยหาไม่เจอแล้วมันไม่มีแล้วตามรายงานนั้นบอกว่าคณะสืบสวนจากสำนักงานอัยการยุโรปเนี่ยที่ทำงานเกี่ยวกับคดีนี้มาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเชื่อว่าเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนนั้นมีความผิดฐานแทรกแซงปฏิบัติการหน้าที่สาธารณสุขทำลายข้อความ SMS คอร์รัปชันและมีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้คำกล่าวหาของเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนจะยอมรับว่าเธอมีการสื่อสารลับๆกับทางด้านอันเบิร์ตบัวลาเป็นเวลาเกือบ1 เดือนก่อนสุดท้ายเนี่ยครับมีการลงนามตกลงนะครับในการซื้อวัคซีนของไฟเซอร์คุณผู้ชมจำนวนเนี่ย20,000 ล้านยูโรฮะ20,000 ล้านยูโรแต่ถึงตอนนี้ยังไม่มีการตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการกับเธอนะครับคดีนี้เนี่ยนะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลโปแลนด์และฮังการีก่อนหน้านี้เนี่ยโปแลนด์กับฮังการีเนี่ยยื่นฟ้องเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนด้วยปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยโปแลนด์ถอนครับเพราะว่าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ของโปแลนด์นั้นคือโดนัลด์ทัสนั้นเนี่ยครับคือโปรสหภาพยุโรปอยู่แล้วก็เลยถอนฟ้องเหลือของฮังการีที่ยังคงฟ้องอยู่นะครับในการที่จะเอาผิดกับเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนปรากฏว่าสื่อหลายแห่งเนี่ยครับมีการรายงานเกี่ยวกับการสนทนาลับระหว่างเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนกับอันเบิร์ตบัวลาซึ่งเกิดขึ้นก่อนการลงนามในข้อตกลงวัคซีนนะครับคือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันและก็ทำให้เกิดปัญหาและมีภาษีของประชาชนชาวสหภาพยุโรปเนี่ยประมาณ 4,000 ล้านยูโรที่มันสูญหายไปโดยเปล่าประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับยุโรปนั้นต้องทิ้งวัคซีนเนี่ยอย่างน้อย215 ล้านโดสนี่เป็นการละลายภาษีของประชาชนนะฮะสลับมาดูการเลือกตั้งในทูเคียบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะตามเวลาท้องถิ่นมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีค่ะของเมืองทุกแห่งทั้งใน81จังหวัดในทูเคียนะคะแต่ทีนี้ผลอย่างไม่เป็นทางการก็ออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมโดยที่ผลตอนนี้นะคะอย่างการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีในเมืองอิสตันบูลที่เป็นเมืองใหญ่ที่สุดของทูเคียค่ะปรากฏว่านายเอเครมอิมาโมกูนายกเทศมนตรีคนปัจจุบันจากพรรคสาธารณรัฐประชาชนหรือว่า CHP ซึ่งเป็นแกนนำฝ่ายค้านนะคะมีคะแนนนำผู้สมัครของพรรค AKP ค่ะซึ่งเป็นพรรครัฐบาลชุดปัจจุบันของทางด้านของเรเซฟ เทยิป เออร์โดกานมากกว่า1 ล้านคะแนนขณะที่ผลยังไม่เป็นทางการอีกที่หนึ่งนะคะที่กรุงอังการาซึ่งเป็นเมืองหลวงอะค่ะก็ปรากฏว่านายมันซูยาวาสนายกเทศมนตรีคนปัจจุบันจากพรรค CHP ก็คือจากทางฝั่งแกนนำฝ่ายค้านนะคะก็มีคะแนนนำเหมือนกันซึ่งมีการนำอยู่ที่ประมาณ 58.3% ต่อ 33.5% หลังนับคะแนนไปแล้วเกือบครึ่งนะคะนอกจากนี้มีรายงานว่าผู้สมัครของพรรค CHP ที่เป็นแกนนำของฝ่ายค้านเนี่ยแหละค่ะมีคะแนนนำเหนือพรรค AKP ในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีที่เมืองอิชเมียด้วยซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ3ของทูเคียทางด้านของออสกูโอเซลหัวหน้าพรรค CHP แกนนำฝ่ายค้านนะคะก็แสดงความพึงพอใจกับผลการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะบอกว่าเป็นการสร้างบรรยากาศการเมืองใหม่ขึ้นมาแน่นอนว่าในครั้งนี้เนี่ยมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนะคะราวๆ61 ล้านคนและฝ่ายรัฐบาลก็คือฝั่งของประธานาธิบดีในปัจจุบันเนี่ยก็เคยประกาศบอกว่าสนามการแข่งขันที่เมืองอิสตันบูลถือเป็นขุมสมบัติแต่ครั้งนี้เนี่ยผลอย่างไม่เป็นทางการในเมืองอิสตันบูลก็ออกมาแล้วนะคะว่าทางฝั่งที่เป็นแกนนำฝ่ายค้านตอนนี้มีคะแนนนำผู้สมัครของพรรคที่เป็นรัฐบาลชุดปัจจุบันขณะที่ประธานาธิบดีเรเซฟ เทยิป เออร์โดกานผู้นำทูเคียรวมถึงภริยาค่ะก็ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เมืองอิสตันบูล
เช่นเดียวกันนะคะครับตามการรายงานข่าวนั้นเนี่ยครับว่าประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เออร์โดกันผู้นำของทูรกีกล่าวถึงผลการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยครับที่เกิดขึ้นซึ่งพรรคสาธารณรัฐประชาชนหรือว่า CFP เป็นแกนนำฝ่ายค้านกวาดชัยชนะในส่วนของการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองใหญ่ไปได้แทบทั้งหมดโดยเฉพาะเมืองใหญ่3อันดับแรกของประเทศก็คืออิสตันบูลอังการาและก็อิสเมียร์คือจุดเปลี่ยนทางการเมืองของประเทศเออร์โดกันนั้นยืนยันนะครับว่าเคารพการตัดสินใจของประชาชนและก็จะนำผลการเลือกตั้งมาทบทวนเพื่อปรับเปลี่ยนนโยบายของประเทศให้เหมาะสมยิ่งขึ้นขณะที่ผู้สันทัดกรณีมองการเมืองภายในทูรกีว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นสถิติย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่พรรคความยุติธรรมและการพัฒนาหรือว่า AKP ของเออร์โดกันขึ้นสู่อำนาจสูงสุดทางการเมืองตั้งแต่ปีพศ 2545 และผูกขาดการเป็นพรรครัฐบาลจนถึงปัจจุบันซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญแน่นอนว่าคือเรื่องเศรษฐกิจที่อัตราเงินเฟ้อตอนนี้ของทูรกีนั้นสูงถึง 67% และการอ่อนค่าอย่างหนักของเงินลีราซึ่งยังไม่มีแนวโน้มดีขึ้นหลังย่ำแย่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาแม้พรรค CSP ครองตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองอิสตันบูลและกรุงอังการาตั้งแต่ปี 2562 แต่ผลการลงคะแนนเลือกตั้งครั้งนี้ปรากฏว่าผู้สมัครของพรรค CSP ทิ้งห่างคู่แข่งจากพรรค KP มากขึ้นบ่งชี้กระแสต่อต้านเออร์โดกันนั้นเพิ่มสูงขึ้นในขณะที่ทางด้านออสกูโฮเซลหัวหน้าพรรค CSP แสดงความพึงพอใจกับผลการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้บอกว่านี่เป็นการสร้างบรรยากาศทางการเมืองใหม่ซึ่งการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีของเมืองทุกแห่งทั้ง 81 จังหวัดของทูรกีโดยผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมด 61 ล้านคนและฝ่ายรัฐบาลเคยประกาศว่าสนามแข่งขันที่เมืองอิสตันบูลถือเป็นขุมสมบัตินั่นเองครับนอกจากข้อมูลที่มีการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญในทูรกีเกี่ยวกับค่าเงินลีราของทูรกีแล้วนะคะที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแล้วก็ย่ำแย่ตลอดปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าหลังจากที่ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการออกมานะคะคุณผู้ชมตอนนี้สกุลเงินลีราของทูรกีอ่อนค่าลงค่ะหลังจากที่พรรคการเมืองที่ของเรเซป เทยิป เออร์โดกันแห่งที่เป็นพรรคแห่งรัฐบาลในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือประสบความพ่ายแพ้อย่างไม่คาดคิดในการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ค่าเงินของทูรกีนะคะลดลง 0.2% สู่ระดับ 32.4295 ลีลาต่อดอลลาร์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดเป็นประวัติการค่ะในช่วง 10 นาฬิกาของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นโดยที่ตอนนี้ถือว่าสกุลเงินของทูรกีได้สูญเสียมูลค่าไปแล้วประมาณ 9% ในปีนี้นะคะแล้วก็อ่อนค่าลงมากเป็นอันดับ 2 ในบรรดาตลาดเกิดใหม่รองจากค่าเงินเปโซของชิลีค่ะซึ่งการที่พยายามจะแก้ปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อตอนนี้ก็ถือว่ากลายเป็นเรื่องสำคัญทั้งในทางการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจด้วยซึ่งน่าจะเป็นตัวหนุนให้มาตรการทางเศรษฐกิจแบบปกติเพื่อแก้ปัญหาในระยะสั้นนั้นมีดีมากขึ้นนะคะแต่แน่นอนว่าในช่วงหลังการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ตลาดผันผวนมากกว่าที่คาดไว้ค่ะแต่ว่าก็มีนักวิเคราะห์จากบริษัท East Capital ในดูไบนะคะที่ออกมาวิเคราะห์บอกว่าที่แย่ไปกว่านั้นก็คือช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนเช่นนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับตอนที่ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศสุทธิของธนาคารกลางทูรกีเนี่ยต่ำสุดเป็นประวัติการซึ่งติดลบอยู่ที่ 6.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐและอัตราเงินเฟ้อก็น่าจะทำสถิติสูงสุดใหม่นะคะที่ทะลุ 70% ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ